หมึกกระตอยผัดน้ำดำราดข้าวราคา80 บาทร้านลับชาวระยองตลอน4บอกเลยมาระยองฮิต้องโดนนะฮิยังไม่เลิกฮิรับของทะเลสดๆจากเรือโดยตรงหมึกกระตอยหมึกไข่กุ้งกั้งปูหอยโอตาเตะหอยแมลงภู่เอ็นหอยจอบปลาอินทรีไข่ปลาอินทรีไข่ปลาเรียวเซียวลูกชิ้นปลากรายวัตถุดิบอาจจะปรับเปลี่ยนไปตามฤดูกาลธรรมชาตินะจ๊ะหรือถ้าฟ้าฝนไม่เป็นใจอาจจะมีไม่ครบทุกเมนูนะที่เราสั่งก็จะมีหมึกกระตอยผัดน้ำดำราดข้าวราคา80 บาทถือว่าเป็นซิกเนเจอร์ของที่นี่เลยรสชาติก็จะออกหวานๆนะฮะมันถ้าใครไม่ทานหวานแจ้งทางร้านก่อนนะครับกะเพราทะเลราดข้าว80 บาทแต่ถ้าเป็นโคตรทะเลรวมทุกอย่าง120 บาทเอ็นหอยจอบทอดกระเทียมราดข้าว80 บาทเด้งซูฟานกึบเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ร้านเขาเรียกว่าน้ำพริกเกลือนะแต่ผมสงสัยว่าทำไมต้องแช่เย็นด้วย ที่ถามอย่างหนึ่ง ครับผม ทำไมน้ำจิ้มซีฟู้ดต้องแช่เย็นอ่ะ มันจะได้มีความสดครับ เหรอ ในนี้อยู่ในกระติกนี่ซีฟู้ดแล้วก็มีน้ำแข็งนะไม่เคยเห็นเลย ที่ร้านมีโต๊ะไม่เยอะนะคะเป็นร้านเล็กๆแนะนำให้โทรจองก่อนนะร้านเปิด9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นหรือจนกว่าของจะหมดหยุดทุกวันพุธพิกัดร้านจะอยู่คู่กับอู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์นะตรงข้ามคาเฟ่อเมซอนใกล้ๆกับโรงพยาบาลกรุงเทพระยองแล้วเราก็ได้กลับมาเที่ยวระยองกันอีกครั้งนะครับหิวแล้วขอซ้ำกันที่เดิมเลยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครั้งนี้เราจะพามาชิมไข่ปลาเรียวเซียวนะฮะสดจริงต้องแตกในปากนะครับที่นี่จะแตกในปากหรือเปล่าไปดูกัน หอยเชลล์อันนี้หอยเชล หอยเชลล์ ล์อุ้ยอันนี้ปลาหมึก หมึกไข่หมึกไข่ผัดน้ำด หมึกไข่ ำว้าว ต่อไปนี้ อันนี้ก็จะแบบนี่นะคะ นี่ กุ้ง ไข่ อ่า มีกั้งเนี้ย มีปลาหมึกมีไข่ปลาหมึก มี มี ไข่ปลา ก้า หมึก ง มี มี ก้าง กุ้ง เอาง่ายๆรวมให้ทุกอย่างเลย ต่อไปไข่เจียว อ่ะมา อู้นี่ นี่ไง นะคะปู โอ้แหวกปั๊บเจอเนื้อปูเลย ใช่นี่นะ เฮ้ย ก็จะให้มันเป็นแบบนี้นะนี่ไข่เจียวปู อ่า อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ของพี่แถมมา นี่ก็จะเด้งๆเนื้อจะเด้ง เป็นอะไรนะ ๆถ้ามันไปสิ ถ้ามันเป็นซี มันจะหนึบๆไงโอเคมาเดี๋ยวเรามาชิมกันทำจิ้มกันนะอร่อยอ่ะมันรสชาติมันกลมกล่อมมากเปรี้ยวกำลังดีไม่หวานมากแล้วก็ไม่เค็มมันลงตัวเผ็ดเปรี้ยวหวาน เรียกว่าน้ำพริกเกลือ แต่ความรู้สึกเองความรู้สึกเองมันต่างจากซีฟู้ดไหม เหมือนกันแหละ นั่นแหละก็คือต่างที่ชื่อไงถ้าหม่ำแล้วเร็วอันนี้เหรอ ลองชิมก่อน อร่อยไหนไอ้นี่ นี่เด็ด ขอลองชิมลูกหนึ่งนะอยากรู้ว่ารสชาติเป็นไงมีแปลกไหมปากอร่อย เอาตรงๆแค่น้ำพริกเกลือราดข้าวก็โคตรอร่อยแล้ว จริงจริงอร่อยอ่ะไม่ผิดหวัง นะพอพี่มากินพี่รู้สึกว่า ด้วยราคาด้วยอะไรหลายๆอย่างอร่อยกว่าหลายๆที่ที่ไปกินอ่ะ มากินตามร้านอาหารก็ได้ แต่ไม่ได้แบบเลิศหรูอะไรขนาดแบบเพอร์เฟกขนาด5 ดาวนะ ก็ถือว่า แต่คือราคานี้กับรสชาติแบบนี้ถือว่า อร่อยนะ ได้ แต่น้ำจิ้มแถวบ้านเราอ่ะ ไล่ ข ผล นาดไปซื้อร้านกุ้งนะกุ้งย่างกุ้งเผานะยังไม่อร่อยเลยหมายถึงว่าเดี๋ยวนี้แบบบางคนมันประหยัดต้นทุนอ่ะ แล้วผลรีวิวมันดีไงดีตรงที่แบบว่า คือคนที่เขาเคยกินแล้วเขาก็มาคอนเฟิร์มว่าแบบ น้องปลาหมดปาก อร่อยจริงเงี้ย ตอนนี้มันลวก ไข่ปลาเป็นไงบ้างแม่ชิมเลย แตกในปาก เฮ้ยเรียวเซียวอ่ะไม่เคยกินแบบแตกในปากแบบนี้มาก่อนส่วนมากจะเป็นแบบแข็งดึบแข็งเหมือนแค่ฟิตมาเลยแค่ก็เลยแบบทำไมคนมันแค่สงสัยไงตอนนั้นว่าทำไมคนชอบกินวะเพราะกินแล้วรู้สึกว่ามันไม่อร่อย แต่อันเนี้ยโอเคอันนี้กึบเลย ไข่แบบไข่ปูอะ มาชิมก้าง หน้าแบบ นี่ก้างนะไข่ในก้างอีกทีนึงอีกก็มีไข่มันเป็นก้างไข่ด้วย ไม่ใช่หนูว่าหนูโดนกิน ไข่อร่อยดีเนี่ยก้างไข่
ปกติเก่งกินเผ็ดหรือไม่เผ็ด เผ็ด อันนี้เผ็ดไหมหรือธรรมดา เผ็ดเผ็ดแบบมากเท่าไหร่ ครับพี่เป็นคนกินเผ็ดมาก อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อย อ้าวอร่อยเฉยให้กินอะไรปลาหมึกเหรอ ไข่ นี่แบบดูกินง่ายเลยนะ เกิดกินได้ หมึกไข่ผัดน้ำดำดูตัดได้ครับ แค่นี้เหรอน้ำแพงอันนี้ได้ไหมอันนี้ก็ได้ใช่ไหม งั้นเขากินเผ็ดโดนหรออะไรอย่างเงี้ย ไข่เจียวไหมไข่เจียว ไม่เอารู้จักเลยเหรอใช่ป่ะอันนี้ใช่ไข่เจียวป่ะใช่อันนี้ใช่ไข่เจียวป่ะหลอกไม่ได้เลยเอ็นเกอร์ ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ในร้านกันนะคะ วันนี้กลับมาอีกรอบนึงเนาะ หลังจากที่พี่มารีวิวให้ถามว่าซิกเนเจอร์ที่ร้านอ่ะ มีอะไรบ้างคะ เป็นหมึกกระตอย หมึก ผัด กระตอย น้ำดำต้มน้ำดำแล้วก็โคตรทะเลแล้วก็วัตถุดิบก็จะใช้สดทุกวัน สดทุกวันเลยใช่ปะทำไมถึงมาตั้งร้านที่นี่คะทำไมไม่เลือกไปใกล้ๆทะเล พอดีบ้านน้องเขาอยู่นี่ แล้วก็อยากจะแยกส่วนออกมาไม่ต้องแรงครับท่าน เราไม่ต้องไปแถวทะเล เพราะว่าคนส่วนใหญ่อะที่อ่านในคอมเมนต์นะคะคือคนพื้นที่เนี่ยจะไม่รู้เลยว่ามีร้านตรงนี้อยู่ ไปมาก็บอกว่าหาไม่เจอร้านเล็กๆแล้วก็แคบ แอบใช่ไหมแต่ว่ารสชาติคืออร่อยเลยนะ ดี คะ นะครับ ดีค่ะดี ยอดวันหนึ่งเนี่ยค่ะ คนมาเยอะไหมคะ ก็พอสมควร พอสมควรเลยใช่ไหม ลูก คะ ค้าว่าอินมา ลูกค้า walk in ก็รับไม่ได้ ก็ถึงมาให้ลูกค้าโทรมาจอง ก็คือรับ walk in ด้วย แต่ว่าถ้าให้ดีนะโทรมาจองดีกว่า เพราะว่าบางทีร้านคือคนแน่นเลยนะคะ ครับ ลูกค้าเนี่ยที่มาเนี่ยจะต้องสั่งเลยเนี่ย มีอะไรบ้างที่แบบจุดเด่นเลย หมึกผัดน้ำด หมึกผัดน้ำ ำ ดำ หมึกต้มน้ำด หมึก ำ ต้ม กะเพรา น้ำ โคตรทะเลผัดฉ่าโคตรทะเล ผัดฉ่าก็คือจะมี4ตัวที่ตลาด แล้วก็กั้งทอดกระเทียม จังทอดกระเทียมนะคะ มาขายเลยพี่อยากรู้ยอดขายเลย ขาย ตัวเลขกันตอนนี้ ต้องถามเจ้าของร้าน ต้องถามเจ้าของร้าน คร่าวๆนี่ คร่าว ตะโกนมาก็ได้ เป็นความลับค่ะ ๆเป็นความลับแต่น่าจะ ไม่รู้เลย ดีอยู่นะ เพราะว่าตอนเรานั่งกินเนี่ยคือคนเข้าเรื่อยๆเลยเนาะคนก็มาเรื่อยๆใช่ไหมคะ วัตถุดิบมาจากไหน วัตถุดิบค่ะ ก็แม่ของเจ้าของร้านจะหาช่วงเช้าๆหาตามร้านค้าแล้วก็ริมทะเลและตามเรือประมงถ้าไม่มีเราก็ไม่ขายตรงสินค้าตัวนั้น ก็คือวัตถุดิบก็คือมาจากทะเลเลย ตอนเช้าค่ะคุณแม่ของทางที่ร้านเนี่ยเขาจะไปริมทะเลเลย ก็จะมีชาวประมงเนี่ยมาขายให้แล้วเขาก็จะเอาตัวนั้นมาทำถ้าวันไหนไม่มีวัตถุดิบที่เป็นตัวนั้นเขาก็อาจจะไม่มีเมนูนั้นในวันนั้นนะคะ ครับ อย่างเช่นหมึกกระตอยนะที่เป็นซิกเนเจอร์อันนี้อยากรู้ว่าใช้วันละกี่โลพี่ ก็ประมาณ5 โล 5 โล 5 โลนะแต่ถ้าวันไหนไม่มีหมึกกระตอยก็ ครับจะเป็นเมนูหมึกไข่แทน หมึกไข่แทนหมึกไข่ก็อร่อยนะเมื่อกี้ที่เรากินเนาะ ครับ อร่อยเหมือน ซื้อ กั มาน ที่กี่กิโลพี่หมึกไข่ ก็วันหนึ่ง30 โล 30 โล มันหลายเมนู หมดทุกวันพี่ว่าหมดทุกวันเลย ก็หมด แล้วไม่คิดจะเพิ่มบ้างเหรอพี่หรือว่า ถ้ามีหมึกกระตอยก็จะผสมผสานกัน อ๋อ แต่ช่วงนี้ไม่มีหมึกกระตอยเลยขายหมึกไข่ ช่วงนี้มันทำไมเหรอคะมันถึง ล ไม่ ม มี จัดเดือนหงาย อ๋อ มันคือลมจัด ครับ มือกระตอยก็เลยขาด ครับ แล้วเป็นหน้าขึ้นแรง ขึ้นแรงอ๋อ มันก็เลยไม่มีหมึกกระตอย ครั เนาะ บ โอเคค่ะ คิดจะมีเปิดสาขา2ไหมพี่ ต้องถามเจ้าของร้านแต่อนาคตอาจจะมีครับผมขยายร้านแล้วก็เปิดสาขา ที่นี่ก็คือตาลอนซีใช่ไหม ครั คะ บผม อาหารทะเลตามสั่ง ครั นะ บผม อยู่ไม่ไกลจากทะเลนะ ความเป็นจริงใกล้ๆกันเลยนะคะ ก็ลองเซิร์ชตามแมปได้ ก็คือขึ้นในแมปแล้วก็มีเพจด้วยใช่ไหมคะ ขับรถนะคะจากทะเลเนี่ยประมาณ8 นาทีนะคะ ก็จะถึงร้านนี้เลย สังเกตง่ายมันจะเป็นร้านเล็กๆ ต้องขับช้าๆหน่อยนะ ถ้าขับไวนี่คือเลยแน่นอน ร้านจะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลกรุงเทพ ร้านเราพี่นาจุดสังเกตครับพี่ขอ จุดสังเกตร้านเราจะตรงข้ามครับคาเฟ่อเมซอนสาขาโรงพยาบาลกรุงเทพระยอง หรือก่อนถึงโรงพยาบาลกรุงเทพระยอง ร้านนี้เลยนะ ครั คะ บผม
ครับผมเบอร์โทรทางร้าน 0949438718 ครับผม แล้วก็ช่องทางติดต่อมีทางไหนบ้าง ช่องทางการติดต่อเป็นทาง Facebook ชื่อเพจตลอนซีและทาง Google พิมพ์คำว่าตลอนซีได้เลยครับผม ก็ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามช่องทางของเราด้วยนะ วันนี้ก็คือกลับมากินรอบ2ก็คืออร่อยมากเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ